วัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคนพบกับสาวนุ้ยนะคะช่องสาวดำซิ่งสีเมืองค่ะวันนี้เป็นสาวดำซิ่งค่ะทุกคนบ่อดินก็อยู่แถวๆนี้แล้วค่ะฝนก็จะตกอีกแล้วเมื่อวานฝนก็ตกแล้วค่ะทุกคนรถดำก็ไม่ได้ทำงานนะเมื่อวานฝนตกออกงานแต่รถแมคโครวันนี้ก็ตั้งเขามาอีกแล้วคนอุปสรรคอีกหน่อยก็จะเข้าหน้าฝนแล้วค่ะต้องรีบแบบต้องรีบเก็บงานละบ่อดินก็สูงแรงฮีโน่ขึ้นได้แน่นอนอันนี้เป็นเครื่อง145ค่ะทุกคนก็ไปช่วยพ่อทำนาค่ะเป็นยังบลูน่าจะไทยให้ค่ะแล้วก็ไทยให้ตกกาค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละมันเป็นแบบเทศกาลฤดูที่เขาเสียดน้าแล้วนะคะทุกคนตกกาไทยให้ไว้เตรียมดินเตรียมพื้นที่ไว้ค่ะลิ้นเราจะลิ้นแล้วนะทุกคนเขตพื้นที่ที่ทุกคนเฮ็ดงานอยู่น่ะแล่นดินแล่นหินฝนดีคือจังบ้านหนุ่ยบ่จ้าบ้านหนุ่ยฝนดีดีเด้อำเภอสิมเรื่องเนี่ยจังหวัดหนองบัวลำพูฝนดีเด้อค่ะปีนี้ถ้ามีบุญบังไฟนี่คือสิมวนแต่สุปีนี่นี่คือจัดบุญบังไฟอยู่เด้อค่ะถ้าเกิดเป็นทุกปีนะแต่เขาติดโควิดค่ะประเทศเขาติดโควิดเนาะก็เลยไม่มีเทศกาลอะไรเลยถ้าเป็นทุกปีนี่ก็พากันหยุดงานค่ะหยุดงานกินบุญบังไฟ แต่ปีนี้คือไม่ค่อยได้พักฝนก็มาแล้วค่ะไม่ค่อยได้พักนะแต่สงกรานต์ก็หยุดให้อยู่อุ้ยไปเด้อเบียร์อย่าไปถอยแอบตัวเนี่ยน้องเบียร์ค่ะไม่มารถหนักนะไกลให้ดูฝนกระโตกเบียร์เอ้ยไปเด้อเบียร์ต้องรีบนะเดี๋ยวที่ลงมันลงไม่ได้
บ่อได้บอเดอร์แต่ว่าทางมันเป็นหินอยู่ค่ะแต่ไม่เห็นมีรถผ่านมาเลยนะเขาน่าจะพักหรือเปล่าหยุดวิ่งทุกคนพี่คิดว่าคงการต่อไปอะไรนะคะฝนมันตกที่บ่อนะแต่อยู่แปลงนะก็ตกค่ะสถานการณ์ตอนนี้ก็คือน่าจะพากันจอดพักไม่เห็นมีแบบรถใครผ่านมาเลยนะรถทีมงานไม่มีใครผ่านมาสักคนเลยไม่มีใครผ่านมาสักคันเลยค่ะทุกคนโอ้จอดกันจริงๆจอดกันจริงๆไปดูสถานการณ์จะแต่งทางแลนด์ไหมคะรอค่ะ ลงบ่อไม่ได้แล้วทุกคนเบอร์10เลยฝนตกมากแป๊บเดียวให้M1แต่งบ่อพากันจอดค่ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วค่ะหนูก็คงได้ทำงานบ่อแต่งบ่อลงเอาหน้าดินออกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม